น้ำท่วมสามารถให้ได้เฮือนของทานเต็มไปด้วยเชื้อโรคต่างๆนี่มันคำแนะนำขั้นพื้นฐานในการรักษาความปลอดภัยในเวลาน้ำท่วมจงล้างมือของทานเรื่อยๆด้วยน้ำสบู่ถ้าว่าน้ำสร้างส่วนตัวของทานถึงน้ำท่วมให้ต้มน้ำอย่างน้อย1 นาทีก่อนจะดื่มทีมอาหารทุกสิ่งอย่างที่ถึกน้ำท่วมหรืออาหารที่บ่เย็นในเวลาที่ไฟขาดกินอาหารเหล่านี้สามารถให้ทานป่วยได้สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมให้ไปเบิ่งที่ ecominister.org